โซเชียลแชร์ว่ารู้แล้วอึ้งไปเลย5ผลไม้ที่กินแล้วล้างพิษได้ดีเยี่ยมชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับ5ผลไม้กินแล้วล้างพิษดีที่สุดนี่จริงเหรอครับใช้คำว่าล้างพิษเลยอาจจะเป็นคำที่ไม่ค่อยตรงความเป็นจริงเท่าไหร่ปกติคนเราควรต้องกินอะไรเพื่อล้างพิษครับร่างกายเราตามธรรมชาติมันมีระบบทำลายสารพิษอยู่แล้วคือไปลดฤทธิ์ของสารพิษและทำให้เกิดการขับออกแต่คนที่ได้รับสารพิษเป็นประจำในปริมาณที่เยอะมันก็กำจัดได้ไม่ไหวแต่ประโยชน์ของการบริโภคผักผลไม้เนี่ยมันมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะก็เหมือนกับเรากำลังจะเติมเข้าไปช่วยเป็นลดอันตรายแต่ไม่ใช่เป็นการล้างพิษออกมาแล้ว5ผลไม้ล้างพิษนี่แหละครับถ้าไม่ใช้คำว่าล้างพิษอาจจะใช้ไปลดความเสี่ยง1. แอปเปิลเขาบอกว่าดีที่สุดสำหรับการขจัดของเสียจากร่างกายจริงๆมันไม่ถึงกับกำจัดโดยตรงนะคะมันเป็นผลทางอ้อมมากกว่าคือสารคัญในแอปเปิลเนี่ยทั้งเพกตินกับโปรแอนโทไซยานินมันจะผ่านเข้าไปสู่ลำไส้อยากช่วยทำให้แบคทีเรียที่ดีต่อลำไส้เพิ่มจำนวนขึ้นทำให้เกิดกรดไขมันที่เป็นสายสั้นๆมีคุณสมบัติต้านการอักเสบไปทำให้ภูมิคุ้มกันเราดีขึ้นในขณะเดียวกันแอปเปิลมันก็จะมีใยอาหารกลุ่มไม่ละลายน้ำเหมือนเป็นไม้กวาดไปกวาดล้างลำไส้เพื่อทำให้เกิดการขับออก 2. สับปะรดมีเอนไซม์กระตุ้นการทำงานของกรดในกระเพาะมีเอนไซม์โบรมิเลนช่วยย่อยโปรตีนถ้ามื้อนั้นเราเจอเนื้อแดงเนื้อหมูเนื้อวัวการกินสับปะรดเข้าไปหลังอาหารมันก็จะไปช่วยแต่ถ้าเราไปแกงอาจจะหมดไปแล้วเพราะว่าเอนไซม์จะถูกทำลายด้วยความร้อนและที่ช่วยรักษาทางเดินอาหารอักเสบล่ะครับมันจะเป็นแค่การศึกษาวิจัยในสัตว์ทดลองแต่ว่าในคนเนี่ยยังไม่พบ 3. องุ่นตัวของเมล็ดเนี่ยมันมีสารสำคัญในกลุ่มฟีนอลิกเยอะที่สุด 60-70% ในตัวเปลือก 20-30% แต่ตัวผลสารฟีนอลิกน้อยมากน้อยกว่า 10% ข้อดีของมันเนี่ยสารสำคัญหรือแอนตี้ออกซิแดนต์มันจะสูงกว่าวิตามิน E วิตามิน C อยู่ 20-50 เท่าเลยเพราะนั้นเรากินนิดเดียวเราก็จะได้สารสำคัญตรงนี้แล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปกินเยอะเพราะกินเยอะก็จะเสี่ยงต่อการได้รับน้ำตาลเยอะ 4. แตงโมมีฤทธิ์ขับปัสสาวะจริงๆแล้วมันมีฤทธิ์ขับปัสสาวะจริงเป็นผลไม้ที่มีน้ำเยอะมันเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงมันจะไปช่วยบาลานซ์ควบคุมความดันแตงโมเนื้อสีแดงเนี่ยก็จะมีสารไลโคปีนซึ่งมันจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ยับยั้งการอักเสบ 5. มะละกอมีเอนไซม์ปาเปนช่วยย่อยโปรตีนปาเปนในมะละกอมันจะอยู่ตรงส่วนยางของผลดิบคือเข้าเอาส่วนยางเนี่ยไปหมักกับเนื้อที่จะเอามาปรุงประกอบทำอาหารซึ่งอันนี้เกิดขึ้นนอกร่างกายเพราะนั้นที่เราทานมะละกอสุกเราไม่ได้ปาเปนเป็นหลักเราจะได้พวกเบต้าแคโรทีนแล้วก็ช่วยในการระบายช่วยขับถ่ายดังนั้นการกินผลไม้ควรให้เหมาะสมทั้งปริมาณและการคาดหวังต้องดูข้อจำกัดของตัวเราด้วยถ้าเราเป็นคนปกติไม่ได้คุมเรื่องน้ำตาล5 ชนิดเราทานได้จริงๆเราทานผลไม้ให้หลากหลายก็ได้เพราะสารสำคัญมันจะต่างกันแต่สรุปแล้วบทความนี้เป็นยังไงครับแชร์ได้ไหมแชร์ได้ในการที่จะบริโภคเพื่อสุขภาพแต่ถ้าคาดหวังการล้างพิษจะเป็นความเข้าใจผิดอันนี้ไม่ควรแชร์แล้วกลับสู่พื้นฐานหลักง่ายๆคือกินอย่างหลากหลายสะอาดและครบหมู่นั่นเองนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนที่เราจะแชร์ข้อมูลอะไรควรจะหาข้อมูลที่ถูกต้องให้ดีซะก่อนนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์